E aí galera, tudo bem? Como está aí? Tranquilo? สวัสดีครับผมชื่อนายสัตพลเพชรประดับนะครับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนโครงการเอเวสรุ่นที่57ครับประเทศบราซิลครับตอนนี้ก็อยู่มาได้9เดือนแล้วไวดีแท้ก็ผมจะมาพูดให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับประเทศบราซิลว่าแบบเฮ้ยไปบราซิลดีไหมวะเฮ้ยแบบจะไปแลกเปลี่ยนอยู่แล้วอะยังเลือกประเทศไม่ได้เลยแบบโอ้ยยังไงเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศบราซิลครับแล้วความคิดคุณจะเปลี่ยนไปโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูอะไรดีกว่าครับว่าประเทศบราซิลมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับว้าวสเวเมียเจนติโบราอันดับแรกเลยครับจะพูดถึงเรื่องภาษาโปรตุเกสครับเป็นภาษาตระกูลโรแมนส์นะครับเป็นอันดับ2ของตระกูลโรแมนส์ที่มีคนพูดมากที่สุดในโลกนะครับรองจากสเปนนิดเดียวนิดเดียวสเปนอันดับ1โปรตุเกสอันดับ2และยังเป็นภาษาราชการในประเทศบราซิลโมซัมบิกแองโกลาคาเปเวร์ดีกินีบิสเซาแล้วก็เซาโทเมปรินซิปีอีก1ประเทศนะครับอีก1ความพิเศษนะครับติดอันดับ1ครับในทวีปอเมริกาใต้นะครับเป็นภาษาที่คนพูดมากที่สุดเว้ยในทวีปอเมริกาใต้เว้ย Oh my god อยู่ประเทศเดียวที่พูดบราซิลภาษาโปรตุเกสครับมีด้วยกัน2แบบก็คือ1บราซิเลียนโปรตุเกสนะครับ2ก็คือโปรตุเกสโปรตุเกสนะครับก็คืออันดับ1เนี่ยก็คือพูดกันที่บราซิลถูกไหมอันดับ2ก็คือใช้พูดที่โปรตุเกสนะเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันเลยดีกว่า2อันนี้มันต่างกันยังไง Let's go babe โดยภาษาบราซิเลียนโปรตุเกสนะฮะคำบางคำก็จะมีอิทธิพลมาจากพื้นถิ่นของบราซิลครับคนพื้นเมืองของบราซิลอย่างเช่นคำว่าไซที่เป็นพืชอยู่แถบอเมซอนนะฮะอยู่ทางตอนเหนือของบราซิลซึ่งเอามาทำขนมหวานก็ชื่อเดิมนะฮะชื่อไซเหมือนกันอร่อยมากครับสีม่วง2ก็คือตัวอย่างเช่นคำว่าสับปะรดนะครับอบากาชก็เป็นคำที่มีอิทธิพลมาจากชาวพื้นเมืองอินเดียนของบราซิลนะ3ก็อย่างเช่นปิปอกาซึ่งแปลว่าป๊อปคอร์นนั่นเองครับส่วนบางทีก็มีชื่อสถานที่ไปที่แบบเฮ้ยทำไมมันมาจากอินเดียได้วะนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างเช่นคำว่ามาเซโอเป็นชื่อสถานที่ชื่อหาดที่สวยงามมากครับอิปาเนมาครับโคปาคาบานแล้วก็ยังมีกัวซูนะ เด็ดจริงคำบางคำก็มาจากพวกทาสชาวแอฟริกันนะฮะที่หลังจากคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะฮะคนพบโลกใหม่นะฮะทาสก็ถูกส่งมาที่บราซิลเพื่อแบบผลิตน้ำตาลผลิตกาแฟอะไรเงี้ยก็บางคำก็มาจากพวกนี้นะฮะอย่างเช่นคำว่าบุนเดที่แปลว่าก้นนะ ไม่ก็อย่างเช่นคำว่ามูลแลกที่แปลว่าแบบเด็กข้างถนนเด็กข้างทางแต่ความจริงแล้วนะฮะสิ่งที่ทำให้บราซิลโปรตุเกสและโปรตุเกสโปรตุเกสมันต่างกันก็คือแบบ1เลยคือกราฟมาแต่ว่ามันคือในพื้นฐานภาษาเดียวกันเนอะ2นะฮะก็คือคำศัพท์ก็ตะกี้ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว3เลยก็คือการออกเสียงหรือ accent ต่างกันสิ้นเชิงกันจริงๆต่างกันโคตรๆเดี๋ยวลองพูดให้ฟังเดี๋ยวผมจะพูดคำว่าวันนี้ผมจะไปรอคุณที่รถไฟใต้ดินไวกว่าเดิมหน่อยหรือเร็วกว่าเดิมหน่อยนะภาษาโปรตุเกสแบบประเทศโปรตุเกสเลยนะเขาก็จะพูดว่า hoje eu estarei a te esperar no metro mais cedo แต่ถ้าเกิดเป็นที่บราซิลเขาก็จะพูดว่า eu estarei te esperando no metro mais cedo คำที่สังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือ estarei a te esperar กับ estaré te esperando คือคำสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันครับว่า will be waiting for you I will be waiting for you อีกคำหนึ่งก็คือที่ผมพูดชัดเจนเลยก็คือ metro คือแบบโปรตุเกสใช่ไหมก็จะพูดว่า metro แต่ถ้าเกิดเป็นบราซิลใช่ไหมก็จะพูดว่า metro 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 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งไม่รู้เพื่อนๆจะสังเกตกันได้เปล่าก็คือคำว่า cedo ก็คือ c e d o ที่แปลว่าซูนอะไรประมาณนี้ในภาษาอังกฤษนะฮะในประเทศโปรตุเกสนะฮะเขาก็จะพูดว่า cedo คือเขียนเหมือนกันได้เลย c e d o cedo คือยังไงอะคือมันต่างกันอะ cedo cedo แต่มันความหมายเหมือนกันอะประมาณนี้นึกออกว่าเทปะทีนี้ก็บางคนก็งงว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้จะไปเรียนโปรตุเกสที่ประเทศไหนดีอะบราซิลหรือประเทศโปรตุเกสแบบออริจินอลเลยดิผมก็ไม่เข้าข้างใครนะผมขอตอบแบบตรงๆเลยว่าการที่บราซิลนั้นเป็นประเทศใหญ่นะครับมีประชากร200กว่าล้านคนนะฮะกับโปรตุเกสนะครับถือว่าเป็นประเทศเล็กถ้าเทียบกับบราซิลจริงๆนะครับซึ่งมีประชากรเพียงแค่10 ล้านคนนะการที่คุณจะไปเที่ยวที่ไหนบนโลกสักที่หนึ่งสมมุติว่าคุณไปสักที่หนึ่งคุณไปเที่ยวคุณไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นหรือคุณไปทำธุรกิจหรือคุณไปค้าขายอะไรก็ตามแต่การที่คุณจะเจอคนบราซิลมีโอกาสมากกว่าเจอคนโปรตุเกสอย่างแน่นอนคือการที่คุณจะไปติดต่อค้าขายหรือแบบสื่อสารกับคนอื่นเขาเนี่ย
โปรตุเกสหรือบราซิเลียนใช้ได้บ่อยกว่าแน่นอนครับผมรับประกันพี่ขอพูดเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆหน่อยนะเรื่องภาษาโปรตุเกสก็คือภาษาโปรตุเกสเลยเป็นภาษาตระกูลโรแมนส์ซึ่งพัฒนามาจากภาษาตระกูลโวโกลาตินซึ่งโวโกลาตินเนี่ยตั้งเดิมของมันเลยคือภาษาลาตินเว้ยนึกภาพออกปะคือภาษาลาตินถูกปะถัดลงมาก็โวโกลาตินแล้วมันก็แยกมาเป็นโรแมนส์แล้วโรแมนส์ก็แตกมาเป็นโปรตุเกสเป็นอิตาลีอะไรพวกนี้ถูกปะแล้วทีนี้ทำไมมันชื่อโรแมนส์เพราะว่าภาษาลาตินมันมาจากภาษาที่พูดกันในจักรวรรดิโรมันนึกออกปะทีนี้ก็โรแมนส์และทีนี้ภาษาตระกูล Romance language มีอยู่กัน5ตัวสเปนฝรั่งเศสอิตาลีโปรตุเกสโรมัน Holy shit โอเคนี่เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับบราซิลถูกป่ะแล้วลองรู้ว่าทำไมพี่พูดถึงเรื่องภาษาตระกูลนี้ภาษาตระกูล Romance คิดออกยัง 2,000 years later คือภาษาตระกูลนี้เว้ยสำคัญมากเว้ยคือยุโรปนึกออกว่ายุโรปมีคนพูดภาษาตระกูลนี้เป็นเจ้าของภาษาถึง 42% เว้ยแล้วคือบนโลกเนี้ย800 ล้านคนเป็นเจ้าของภาษาตระกูลโรแมนต์คือแบบมันต้องเรียนรู้แล้วจริงๆและทีเนี้ยที่ผมจะสื่อคืออะไรคือการที่คุณมีภาษาพื้นฐานภาษาโปรตุเกสการที่คุณได้เรียนรู้ได้ซึมซับมันทำให้คุณสามารถได้เรียนรู้ภาษาอื่นในตระกูลเดียวกันอีก4 ภาษาคือแบบเรียนรู้ได้ไวมากไวกว่าชาวบ้านเขาอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะภาษาโปรตุเกสกับภาษาอื่นในตระกูลเดียวกันที่มันใกล้เคียงกันแต่ไปดูกันคือประโยคที่ผมจะยกมันท่อนในเพลงไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเนี่ยก็คือ La próxima salida es para tu casa คือประโยคนี้เป็นภาษาสเปนเว้ยเดี๋ยวลองฟังภาษาโปรตุเกสกันดีกว่าส่วนประโยคนี้ในภาษาโปรตุเกสนะฮะก็คือ A próxima salida es para tu casa คือมันแบบมันเหมือนกันนะโอ้โหแบบโอเคทุกคนมาถึงเรื่องวัฒนธรรมการอยู่อาศัยกันเลยดีกว่านะโอเคอันดับแรกเรื่องโรงเรียนนะผมเรียนคาบเช้านะคือมันจะมี2แบบเลยคาบเช้าไม่ก็คาบบ่ายเลือกได้แต่ส่วนมากจะเรียนคาบเช้าคาบบ่ายก็หาอะไรทำกับครอบครัวดีกว่าส่วนเรื่องค่าของชีพอะไรนี้ก็ไม่แพงมากครับอาหารกลางวันก็ประมาณ10 เฮยก็ประมาณ70 กว่าบาทน้ำก็ประมาณ20 บาทแต่ถ้าเกิดตามถนนก็7 บาทก็มีก็คืออาหารแบบอาหารหลักๆก็อาจจะเป็นเนื้อกับถั่วก็อาจจะเค็มไปบ้างนะแล้วมันมีอันนึงเว้ยต้องเล่าให้ฟังมันจะมีซุปถั่วชื่อเฟยเจาเว้ยและทีนี้แบบถั่วภาษาโปรตุเกสก็เฟยเจาแล้วแบบเรื่องตลกคือแบบสมมติมีคนถามว่าเฮ้ยบ้านเองที่ประเทศไทยมีเฟยเจาไหมบางทีก็งงว่าแบบมันถามว่าบ้านเรามีถั่วไหมหรือบ้านเรามีซุปถั่วไหมไม่รู้แต่มีถั่วแล้วกัน Holy shit แล้วคือแบบที่ชื่อชูฮัสโกคือมันอร่อยมากแล้วแบบอาหารพี่จะแบ่งง่ายๆเลยตอนเหนือกับตอนใต้โอเควะคือพี่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือเว้ยอยู่รัฐเพนทัมบูร์กเมืองเฮซิฟก็คือที่เนี่ยทางตอนเหนือมันจะผลิตข้าวโพดได้เยอะมันก็จะมีอาหารประจำคือมีเฉพาะทางตอนเหนือเรียกว่าคุชเข้ามาจากข้าวโพดเว้ยเพราะเนื่องจากว่าข้าวโพดทางตอนเหนือมันปลูกได้เยอะดินมันดีอากาศมันดีมันเหมาะสมอะไรพวกนี้นึกออกปะก็เลยปลูกข้าวโพดได้เยอะก็เลยมีอาหารชนิดนี้ออกมาส่วนทางตอนใต้อาหารอร่อยก็แบบพิซซ่าชูฮัสโกอร่อยเหมือนกันทางตอนใต้แล้วทำไมทางใต้มันถึงดังเรื่องพิซซ่าไวน์เบียร์บางคนสงสัยกันบ้างไหมคือทางใต้มันมีประวัติในปีคศ1824เยอรมันเข้ามาเป็นคนอพยพเข้ามาทางตอนใต้ของบราซิลในปี1875อิตาลีก็เข้ามาคือพวกเยอรมันกับอิตาลีมันก็มีอิทธิพลกับพวกอาหารวัฒนธรรมสิ่งก่อสร้างทางตอนใต้เนี่ยว่าทีนี้มันก็เลยเป็นแบบไวน์พิซซ่าประเด็นที่เอื้อเฟื้อต่อการทำไวน์ก็คือแบบทางตอนใต้มันแบบอากาศหนาวเย็นคือพวกองุ่นเนี่ยพวกเนี้ยพวกตอนเหนือพวกตอนกลางปลูกไม่ได้นะเว้ยต้องพึ่งทางตอนใต้เหมือนกันพวกข้าวโพดอะไรเจริญไม่ได้เลยเว้ยคุชก็ต้องส่งมาทางตอนใต้คล้ายๆเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็แบบอย่างที่พี่ได้พูดไปนะพวกเยอรมันอิตาลีเข้ามาทางตอนใต้ใช่ป่ะแล้วแบบทีเนี้ยคือใครที่บอกว่าบราซิลมีแต่คนผิวดำผิวแทนอะไรเงี้ยไม่จริงมีแต่คนผมดำตาน้ำตาลเงี้ยไม่จริงต้องมาทางตอนใต้ด้วยคือพี่โชคดีนะเว้ยที่แบบพี่เป็นคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ป่ะคือถ้าพี่อยู่แต่ตอนนั้น
แล้วพี่ไม่ได้ไปแบบแลกเปลี่ยนระยะสั้นที่ใต้อ่ะพี่ก็จะแบบไม่รู้เลยว่าทางตอนใต้ของบราซิลมันต่างกับทางตอนเหนือลิบลับเลยแบบพวกรัฐบาเอียในเมืองซาวาดอร์เนี่ยคือแบบทางเมืองนั้นอ่ะเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมบราซิลนะแบบต้นตำรับดั้งเดิมเลยแบบชนพื้นเมืองพวกตอนนั้นก็แบบพวกผิวดำผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นพวกแบบอย่างที่เล่าไปเรื่องตอนภาษาแบบแรงงานทาสชาวแอฟริกันอะไรเงี้ยเนอะแต่ทางตอนใต้อ่ะคือแบบอพยพมาจากยุโรปอ่ะพวกยุโรปอพยพมาถูกป่ะทีนี้มันก็จะมีอิตาลีเยอรมันเชื้อชาติผสมกันแนวๆเนี้ยก็จะมีแบบตาฟ้าตาเขียวผมแดงอะไรเงี้ยผมบลอนด์ส่วนเรื่องสภาพอากาศนะที่บราซิลก็สภาพอากาศก็คล้ายๆไทยนะก็คือที่ทางตอนใต้เย็นอ่ะทางตอนเหนือร้อนอ่ะเนื่องจากบราซิลตั้งอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรส่วนพี่เองนะอยู่เมืองเฮซิฟีอากาศเฉลี่ยวันเนี้ยตอนเนี้ยเพิ่งไปดูอะไรเนี่ยคือช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนอากาศเฉลี่ยก็อยู่ในช่วง 24-30 องศาก็แบบร้อนใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวทางตอนใต้นะบางรัฐอะ-5 -7อะไรเงี้ยรัฐซานตาคาตารีนารัฐฮิลกรันเดโดซูหรือไม่ก็ปารานา3 รัฐเนี้ยใครได้อยู่ถือว่าโชคดีอะคือแบบอย่างหนาวอะตอนหน้าหนาวจริงๆส่วนคนบราซิลนะก็แบบก็รู้ๆกันอยู่อะบราซิลอะไรฟุตบอลเพลงฟังใช่ไหมแล้วก็ปาร์ตี้คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละประมาณ80-90ทีนี้คือส่วนมากอะคือแบบคนไทยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเฟรนลี่แน่เลยมันคือน้องคิดถูกเว้ยพวกคุณคิดถูกนะครับแต่คือเราต้องเข้าไปหาเขาด้วยเว้ยไม่ใช่เขาให้เข้ามาหาเราอย่างเดียวเขาเข้ามาหาเราอย่างเดียวตายดิมันต้องเท่าเทียมกันดิเฮ้ยเตือนแล้วนะก็เป็นไงกันมาครับ การรีวิวบราซิลคร่าวๆแบบฉบับรวดเร็วฉับไวได้จบไปแล้วนะเกี่ยวกับพวกภาษาวัฒนธรรมอะไรพวกนี้คร่าวๆก็คืออยากจะฝากเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆไว้นะครับสำหรับคนที่คิดจะมาแลกเปลี่ยนนะครับคือการมาแลกเปลี่ยนมันไม่ใช่การเอาชีวิต1 ปีมาทิ้งที่ต่างประเทศเว้ยแต่มันคือการไปอยู่ต่างประเทศ1 ปีแล้วเปลี่ยนชีวิตใหม่ภายใน1 ปีนั้นมากกว่าโอเคครับอยู่บราซิลต้องทำอะไรอะต้องเล่นบอลเนี่ยอยู่คนเดียวเราก็ต้องฝึกเล่นบอลนะเพื่อคล้ายๆแบบว่าคุณรู้ไหมถ้าเกิดการมาต่างประเทศอะถ้าคุณอยากแบบเรียนรู้ภาษาเขาไวๆคุณต้องเข้าถึงวัฒนธรรมเขาโอเคครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ได้รับฟังทุกเรื่องราวของผมมานะ ทีนี้ก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะ กดให้หมดเลย ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์กันมาได้จัดไปเดี๋ยวแปะ IG กับ Facebook ไว้ด้วย Contact